เราเลือกเส้นทางชีวิตของเราเองครอบครัวหรือสังคมอาจจะมีอิทธิพลบ้างแต่ว่าคนที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของเราจริงๆก็คือตัวเราเองนี่แหละการเลือกที่จะรับผิดชอบเส้นทางของตัวเองมันคืออิสรภาพที่แท้จริงในชีวิตเราแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีอิสรภาพขนาดนั้นก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เราอาจจะรู้สึกว่าการตัดสินใจของเรามันถูกครอบงำด้วยสังคมรอบข้างบรรทัดฐานหรือครอบครัวความคาดหวังของครอบครัวเองก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจว่าจะทำตามสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่ายังไงก็เป็นตัวเราอยู่ดีนะครับ